รู้จักจากการซื้อขายจากรุ่นต่อรุ่นค่ะสินค้าที่สั่งไปตรงตามสเปคค่ะแล้วก็มีคุณภาพค่ะประทับใจการบริการแล้วการขนส่งที่รวดเร็วค่ะสินค้าดีแล้วก็มีคุณภาพค่ะอยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้บริการของ EIS ค่ะเพราะว่าสินค้าดีแล้วก็มีคุณภาพมากค่ะแล้วก็มีบริการหลังการขายที่ดีค่ะ